ให้ทักทายแฟนคลับให้ทั่วก่อนเริ่มจากฝั่งนั้นก่อน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ด้วยครับ มาฝั่งกลางตรงนี้นิดนึงค่ะ ทางซ้ายทางซ้าย เปิดมานิดนึงได้ไหมคะมองไม่เห็นค่ะ อ๋อตรงนี้เหรอครับเอาใหม่ได้ไหมฝั่งนี้อีกทีได้ไหมขอบคุณครับวันนี้สองคนมาคิมมาในลุคแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ครับผมก็เป็นสไตล์ย้อนยุค ย้อนยุคค่ะ ครับผม ชอบตอนเดินลงมามียกย้ายใส่สะโพกนิดนึง มันก็ต้องตามดนตรีนะครับผม กำลังแบบตามฟิลนิดนึงมันพาไปค่ะอารมณ์มันพาไปนิดนึงนะคะให้ถามหน่อยค่ะว่าปกติเนี่ยเป็นคนชอบทานขนมไหมชอบมาก แน่นอนครับตัวเป็นตัวขนาดนี้ครับผม เสีย แล้ว ก็เลิกกินแล้วก็ออกกำลังกายไง ไม่ต้องกลัวใช่ไหมเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมากินนี่กินเติมพลังต่อ ครับผม เช็คอินเช็คเอาท์ ใช่ เข้าก็มีออก ครับ ขนมที่ชอบทานที่สุดเลยคืออะไรคะ ของคิมจะเป็นเมนูโปรดนะคะ ก็จะเป็น Berry and Cream Waffle ค่ะ ที่นี่เลย อร่อยมาก แสดงว่าเป็นแฟนคลับตั้งแต่อยู่ที่อเมริกาแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วก็พอมาที่นี่ได้ชิมหรือยังคะ ได้ชิมแล้วค่ะ อร่อยมาก หมดไปแล้วครับเมื่อกี้5กล่องข้างบนสั่งขึ้นไปคือบอกเฮ้ยขอกินหน่อยไม่เคยผมไม่เคยกินก็ขอกินหน่อยเมื่อกี้ก็หมดไป แล้ แล้ว วค เขา รับ ให้กินไหม ฮะ ตอนของเขากินเขาให้ไหม ให้ค่ะ ให้ค่ะอ๋อไม่ถึงคิมแล้ว ให้ครับผมอร่อยครับผม แล้วต้องแบ่งกัน ใช่เดี๋ยวว่าจะขอสักจาน2 จานเดี๋ยวเราแบ่งแฟนคลับสักหน่อยนะได้กินกันยังยังหอมโอ้โหมันไม่ขอ เดี๋ยวก่อนจาน2 จานนี่หมายถึงจาน2 จานแบ่งกัน แบ่งกัน หมดเนี้ยเลยเหรอคะ ครับผม อ่ะแล้วตัวเองล่ะชอบไหมขนม ชอบครับเขาชอบอะไรผมก็ต้องชอบด้วยไงจะบอกไม่ชอบก็ไม่ได้ ก็ไอเราก็ต้องพาไปกินไงทุกอย่างก็สลับกันไป พี่ว่าพี่ลงจากเวทีดีกว่า ถ้าคุณสองคนจะหยอดกันน่ารักขนาดเนี้ย อยู่ด้วยกันนี่แหละครับพี่ไหนครับ วันนี้นะคะนอกเหนือจากจะมาให้เราได้ยนชมความน่ารักของคุณทั้งสองคนแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ายังมีโชว์อะไรมาฝากด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับก็ มีเพลง มีเพลงมาร้องให้ฟังครับวันนี้ก็จะบอกว่าแต่มันไม่ใช่เพลงคู่นะ ในสคริปต์อะในสคริปต์เขาเขียนเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมีหมากร้องเพลงหนึ่งและคิมร้องเพลงหนึ่งตอนหมากร้องคิมจะอยู่ข้างล่างตอนคิมร้องหมากจะอยู่ข้างล่างแต่ว่าอันเนี้ยมีพลังจากแถวๆเนี้ยเขาส่งมาบอกว่าไม่ต้องให้ร้อง ร้อง เดี๋ยว ตายแล้ว ตอนหมากร้องก็หยอกเงินกับคิมตอนคิมร้องก็หยอกเงินกับหมากเลย อ๋อ ค่ะ ได้เหรอ ได้แล้วเหรอโอเค ได้นะ เดี๋ยวใช่ เอาให้ใครร้องก่อนไหนพูดนี้อ่ะฮะร้องคู่อะไรมันเป็นเพลงเดี่ยว ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันร้องเหรอโอ้โหขอค่าตัวเพิ่มได้บ้างครับ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมากก่อนหรือว่าคิมก่อนขอแค่คุณสองคนบนเวทีก็เพียงพอฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับ ช่วยกันร้องด้วยนะไปบอกคนนี้ช่วยผมร้องด้วยนะเพลงอะไรก่อนอ่ะ ต้องเพลงอะไรอะคะ อ่ะช่วยผมร้องด้วยนะ อันนี้จริงๆเป็นเพลงของผมก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะช่วยน้องร้องด้วยแล้วกันยกย้ายกันหน่อยนะโอ้ยตื่นเต้นแต่วันนี้ฉันยังไม่เกิดเพลงเศร้าทุกวันคงจบไป
ลือกที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้ได้พบกันนะเธอบอกว่าเธอบอกว่าดีทุกวันนานที่รู้เป็นอะไรไปเจออะไรที่ได้รักเธอเธอบอกว่ารักเธอเธอบอกว่าหลงเธอขอบคุณครับขอบคุณครับที่ช่วยร้องนะครับขอบคุณครับ เหนื่อยแล้วเนี่ย ครับ เหนื่อยแล้ว เฮ้ยเหลืออีกเพลงนึงยังไม่เหนื่อยเลยมีอีกเพลงหนึ่งก็ซึ่งก็เป็นเพลงของน้องเขา ช่วยกันร้องช่วยกันร้องได้บ้าง เพลงตัวเองจำไม่ได้เมื่อกี้ร้องผิดเลยเนี่ย ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวช่วยกันร้องแล้วกันช่วยกันร้องแล้วกันได้เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ อะไรนะ เพลงอะไรนะ คิดมากค่ะของพาเม่ค่ะ เอามาเลยฟัง เอาโยกกันเร็ว ร้องกันได้ใช่ไหม ฉันได้ไหมเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ไม่ได้ ต่อ บอก
กันมาก่อน มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับครับผ เอา ม ละค่ะสำหรับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะ ครับ ต่อไปต้องขอเรียนเชิญคุณตุ๊กนะคะ ดรอุศนีมหากิติดีโอนีโอนะคะ ประธานกรรมการบริษัททีมฟู้ดกรุ๊ปจำกัดกรุณาให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคุณหมากและคุณคิมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีสื่อมวลชนมาร่วมงานด้วย ขออนุญาตจับลัคกี้ดรอนะคะ เพื่อที่จะได้มอบช่องให้กับสื่อมวลชนที่จะได้รับประทานไอฮับฟรีไปเลย3 เดือนค่ะ เดี๋ยวขอลัคกี้ดรอนะคะ Can I have the first one? Thank you. ใจร้ายอ่ะชอบเขียนอ่านไม่ออกอ่ะ คุณนพสิทธิ์จากดาราเดลี่ค่ะ เธอเหรอ ขึ้นมาเลย ข้ามมาเร็ว คนใกล้ตัวของเราได้รางวัลแล้วเหรอครับนักข่าวของเรานี่เองเหรอ ระหว่างนี้ขออ่านคนต่อไปเลยนะคะ GMM 25 เจ็ดแปดอยู่ไหมจ๊ะ แสดงตัวด้วย มาเร็วมาเร็ว เชิญเลยครับ เชิญเดินเข้ามาเลยนะครับ ต่อไปจาก True for You แฮมค่ะ True for You แฮมอยู่ไหมคะ โอเค มาเลยค่ะจาก True for You เช่นกันพลอยเยี่ยมมากค่ะเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะเพื่อที่จะได้รับของที่ระลึกไปพร้อมๆพี่มากๆค่ะ เชิญเลยค่ะ ให้หนูถือกล้องให้ไหมคะ คนต่อไปทางนี้นะครับเชิญครับ เชิญเลยค่ะ